สวัสดีค่ะวันนี้จะเป็นตัวแทนของสายกำกับผลิตภัณฑ์ประกันภัยนะคะจะมาเล่าเรื่องข้อมูลของการประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะด้วยนโยบายของภาครัฐที่สนับสนุนเรื่องการใช้พลังงานสะอาดนะคะอย่างเช่นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ยประเทศไทยจึงได้มีการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะคะและในระยะเริ่มแรกของการรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยก็จะมีการใช้กรมธรรม์ประกันภัยและพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยของรถยนต์สันดาปซึ่งความคุ้มครองเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับความเสี่ยงภัยของรถยนต์ไฟฟ้านะคะเนื่องจากโครงสร้างที่แตกต่างจากรถยนต์สันดาปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไหล่หรือว่าระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าสูงเกินกว่า 50% ของมูลค่ารถยนต์รวมถึงมีระบบปฏิบัติการหรือว่าซอฟต์แวร์เนี่ยที่เชื่อมโยงกับระบบการทำงานในส่วนต่างๆของรถดังนั้นนะคะสำนักงานคปภ.จึงได้จัดตั้งคณะทำงานเพื่อจัดทำแบบและข้อความแล้วก็พิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้มีเงื่อนไขความคุ้มครองที่สอดคล้องและเหมาะสมกับลักษณะของรถยนต์ไฟฟ้านะคะแล้วก็มีอัตราเบี้ยประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงภัยที่แท้จริงโดยกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าจะมีความแตกต่างจากกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์สันดาปเดิมดังนี้นะคะข้อที่1เลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำหนดรูปแบบกรมธรรม์ประกันภัยให้เป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะโดยกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นสำหรับการใช้แบบส่วนบุคคลนะคะเนื่องจากรูปแบบกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์สันดาปเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบไม่ระบุชื่อผู้ขับขี่นะคะทำให้บริษัทไม่สามารถพิจารณาความเสี่ยงภัยของผู้ขับขี่รถยนต์ที่แท้จริงได้การกำหนดเบี้ยประกันภัยของบริษัทเนี่ยจึงไม่สามารถสะท้อนความเสี่ยงส่งผลให้ผู้เอาประกันภัยนะคะที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดีเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเบี้ยประกันภัยใกล้เคียงกับผู้เอาประกันภัยที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ดีนะคะสาเหตุเนื่องจากเงื่อนไขของสัญญาประกันภัยเนี่ยแล้วก็ตัวพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยไม่สามารถติดตามพฤติกรรมการขับขี่ในอดีตนะคะมาใช้ในการกำหนดเบี้ยประกันภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นนะคะเราจึงมีการกำหนดให้กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องเป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะโดยได้กำหนดปัจจัยพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่เนี่ยเป็นระดับความเสี่ยงเนี่ยอยู่ที่5ระดับซึ่งผู้ขับขี่ที่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุที่เป็นฝ่ายประมาทเนี่ยเราจะกำหนดให้มีระดับความเสี่ยงสูงสุดก็คือที่ 100% นะคะและสำหรับผู้ที่ไม่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุนะคะโดยความประมาทเนี่ยเราจะกำหนดให้มีระดับความเสี่ยงลดลงนะคะแล้วก็จะได้รับส่วนลดในการพิจารณาคำนวณอัตราเบี้ยประกันภัยต่อเนื่องสูงสุดถึง 40% นะคะซึ่งจะช่วยสะท้อนความเสี่ยงที่แท้จริงของผู้ขับขี่แต่ละรายนะคะแล้วก็การกำหนดปัจจัยพฤติกรรมการขับขี่ในกรมธรรม์ประกันภัยรถไฟฟ้าอันนี้นะคะก็จะมีส่วนส่งเสริมให้ผู้ขับขี่แต่ละรายเนี่ยมีความระมัดระวังในการใช้รถเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจากพฤติกรรมการขับขี่เนี่ยก็จะมีผลต่อเบี้ยประกันภัยซึ่งอาจมีส่วนช่วยให้อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยลดลงด้วยนะคะแล้วก็จะเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมค่ะนอกจากนี้ตัวกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังคงมีการกำหนดเงื่อนไขการลดเบี้ยประกันภัยกรณีประวัติดีแล้วก็การเพิ่มเบี้ยประกันภัยกรณีประวัติไม่ดีไว้เช่นเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เอาประกันภัยจึงยังสามารถได้รับส่วนลดอื่นๆจากกรณีที่ไม่มีการเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนได้สูงสุดอีกที่ 40% ด้วยนะคะถัดมานะคะความแตกต่างของรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์สันดาปนะคะก็คือเรื่องของการให้ความคุ้มครองแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะคะโดยกรมธรรม์ประกันภัยนี้เนี่ยจะกำหนดให้ความคุ้มครองแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยรวมอยู่กับตัวรถนะคะแต่ว่าเนื่องจากแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงหรือว่าเกินกว่า50%ของมูลค่ารถยนต์จึงต้องมีการกำหนดมูลค่าของค่าเสื่อมให้ชัดเจนนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ลดข้อร้องเรียนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันเองเนี่ยยังมีข้อมูลสถิติไม่มากพอดังนั้นนะคะจึงได้มีการกำหนดอัตราการชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนโดยเทียบเคียงกับมูลค่ารถยนต์สันดาปไปก่อนนะคะซึ่งกำหนดมูลค่าเสื่อมของรถยนต์ไฟฟ้าลดลงในอัตราเฉลี่ยปีละ 10% และก็กำหนดมูลค่าเสื่อมสูงสุดที่ 50% ในปีที่แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานเกินกว่า 5 ปีขึ้นไปนะคะส่วนสำหรับนอกจากนี้เนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังได้มีการจัดทำเอกสารแนบท้ายขยายความคุ้มครองความเสียหายต่อแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะคะแบบชดใช้ของใหม่ทดแทนของเดิมหรือว่าแบบ replacement นะคะเพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้เอาประกันภัยที่ต้องการให้บริษัทชดใช้ความเสียหายของแบตเตอรี่โดยการเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะคะโดยผู้เอาประกันภัยสามารถซื้อเอก
อกสารแนบท้ายนี้ได้เมื่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่เกิน1 ปีขึ้นไปนะคะส่วนแตกต่างถัดมาจะเป็นเรื่องของการกำหนดให้ความคุ้มครองอุปกรณ์สำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าระบบปฏิบัติการนะคะโดยกรมธรรม์ประกันรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยได้มีการขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมใน2 ส่วนนะคะดังนี้ส่วนแรกนะคะจะเป็นเรื่องของเอกสารแนบท้ายขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมความเสียหายต่อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลสำหรับผู้เอาประกันภัยที่ได้เลือกซื้อความคุ้มครองต่อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลเนี่ยจะให้ความคุ้มครองกรณีที่เกิดอุบัติเหตุต่อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าขณะที่กำลังมีการใช้งานเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะส่วนที่2จะเป็นในเรื่องของการให้ความคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากระบบปฏิบัติการหรือว่าซอฟต์แวร์ของรถนะคะในส่วนนี้ก็จะมีการกำหนดให้ความคุ้มครองกรณีระบบปฏิบัติการของรถมีการทำงานบกพร่องผิดพลาดทำให้รถเกิดอุบัติเหตุนะคะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกหรือเกิดความเสียหายต่อตัวรถยนต์เนี่ยนะคะซึ่งความรับผิดชอบส่วนนี้เนี่ยโดยแท้จริงแล้วจะเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของผู้ผลิตนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่กระทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงระบบปฏิบัติการแต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการให้ความคุ้มครองนะคะกรมธรรม์ประกันภัยนี้ก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขให้บริษัทต้องให้ความคุ้มครองแก่ผู้เอาประกันภัยไปก่อนนะคะแต่บริษัทเองเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยเรียกคืนความเสียหายจากบริษัทผู้ผลิตรถยนต์หรือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อไปได้นะคะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นในความแตกต่างของเรื่องการกำหนดพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยแล้วก็ความคุ้มครองหลักในตัวกรมธรรม์รถยนต์ไฟฟ้านะคะสำหรับการกำหนดพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยในปัจจุบันเบี้ยประกันภัยของรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉลี่ยนั้นจะสูงกว่าอัตราเบี้ยประกันภัยของรถยนต์สันดาปโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ10%ถึง 15%ซึ่งเป็นผลมาจากค่าแรงค่าอะไหล่ของรถยนต์ไฟฟ้านั้นสูงกว่ารถยนต์สันดาปโดยอะไหล่รถยนต์ไฟฟ้านั้นยังต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศรวมถึงความเชี่ยวชาญในการซ่อมแซมอะไหล่ให้กลับสู่สภาพเดิมของรถยนต์ไฟฟ้านั้นสูงกว่ารถยนต์สันดาปอย่างไรก็ตามในอนาคตหากมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นประกอบกับความสามารถที่จะผลิตและประกอบชิ้นส่วนอะไหล่ในประเทศอาจทำให้อัตราเบี้ยประกันภัยลดลงสำหรับการกำหนดใช้พิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั้นปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันภัยยังคงกำหนดใช้เช่นเดียวกับรถยนต์สันดาปแต่ได้กำหนดปัจจัยเพิ่มเติมในส่วนของปัจจัยพฤติกรรมของผู้ขับขี่เนื่องจากกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าฉบับนี้จะถูกกำหนดให้เป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นสำหรับการใช้ส่วนบุคคลโดยการกำหนดปัจจัยพฤติกรรมผู้ขับขี่ดังกล่าวจะกำหนดใช้ในลักษณะการให้ส่วนลดเพิ่มเติมตามระดับพฤติกรรมผู้ขับขี่ตั้งแต่ 0% ถึง 40% สำหรับผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดีหรือเป็นผู้ขับขี่ที่ไม่เกิดเหตุการณ์การขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดหรือเป็นฝ่ายประมาทโดยการกำหนดอัตราเบี้ยประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละครั้งจะต้องได้รับข้อมูลพฤติกรรมการขับขี่ที่ได้จากการประมวลผลจากฐานข้อมูลที่รวบรวมไว้เก็บไว้โดยสำนักงานคปภ.โดยในส่วนอื่นๆและความคุ้มครองหลักของรถยนต์ไฟฟ้าจะเหมือนกับรถยนต์สันดาปในปัจจุบันซึ่งประกอบด้วย3ความคุ้มครองหลักคือ 1. ความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอก 2. ความคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้ 3. ความคุ้มครองต่อความเสียหายต่อตัวรถยนต์ซึ่งแต่ละความคุ้มครองมีรายละเอียดการให้ความคุ้มครองดังนี้ความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกแยกเป็น2 ส่วนคือ 1. ความคุ้มครองความรับผิดต่อชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกซึ่งให้ความคุ้มครองเฉพาะส่วนเกินวงเงินสูงสุดของการประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับโดยมีความคุ้มครองขั้นต่ำอยู่ที่ 500,000 บาทต่อคนและ10 ล้านบาทต่อครั้ง 2. ความรับผิดต่อทรัพย์สินต่อบุคคลภายนอกจะให้ความคุ้มครองโดยมีจำนวนเงินขั้นต่ำที่บริษัทต้องรับประกันภัย 200,000 บาทต่อครั้งโดยมีความคุ้มครองค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์กรณีนำรถยนต์เข้าซ่อมซึ่งกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเรียกร้องสำหรับรถยนต์3ประเภทดังนี้ 1. รถยนต์ส่วนบุคคลที่มีจำนวนที่นั่งไม่เกิน7คนวันละ500 บาท 2. รถยนต์รับจ้างสาธารณะที่มีจำนวนที่นั่งไม่เกิน7คนวันละ700 บาท 3. รถยนต์รับจ้างที่มีจำนวนที่นั่งเกิน7คนวันละ 1,000 บาทความคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้คุ้มครองกรณีรถยนต์สูญหายอันเกิดจากการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์หรือเกิดความเสียหายต่อรถยนต์อันเกิดจากการกระทำความผิดหรือการพยายามกระทำความผิดแต่ไม่รวมถึงการสูญหายจากการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงและให้ความคุ้มครองรถยนต์
ที่ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นการไหม้ที่เกิดขึ้นจากตัวรถเอง หรือเป็นการไหม้ที่เป็นผลสืบเนื่องจากสาเหตุใดๆก็ตาม ความเสียหายต่อตัวรถยนต์คุ้มครองความเสียหายของรถยนต์รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องตกแต่งที่ติดประจำอยู่กับตัวรถยนต์มาตรฐานที่ติดตั้งมากับรถยนต์โดยโรงงานประกอบรถยนต์หรือศูนย์จำหน่ายรถยนต์และให้รวมถึงอุปกรณ์เครื่องตกแต่งที่ได้ทำเพิ่มขึ้นและผู้เอาประกันภัยได้แจ้งให้บริษัททราบด้วยแล้วแต่ไม่รวมถึงความเสียหายที่เกิดจากไฟไหม้โดยความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถยนต์รวมถึงกรณีรถยนต์ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้จะมีใน2ลักษณะคือ 1. กรณีรถยนต์เสียหายสิ้นเชิงบริษัทจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนเต็มจำนวนเงินเอาประกันภัยที่ระบุไว้ในตารางกรมธรรม์ประกันภัยโดยรถยนต์เสียหายสิ้นเชิงหมายถึงรถยนต์ได้รับความเสียหายจนไม่อาจซ่อมให้อยู่ในสภาพเดิมได้หรือเสียหายไม่น้อยกว่า70%ของมูลค่ารถยนต์ในขณะเกิดความเสียหาย 2. กรณีรถยนต์ได้รับความเสียหายแต่ไม่ถึงกับเสียหายสิ้นเชิงบริษัทและผู้เอาประกันภัยอาจตกลงกันให้มีการซ่อมหรือเปลี่ยนรถยนต์ซึ่งมีสภาพเดียวกันแทนได้หรือจะชดใช้เงินเพื่อทดแทนความเสียหายนั้นก็ได้อย่างไรก็ตามแม้ว่ากรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าจะกำหนดให้เป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่แต่หากมีกรณีที่เกิดอุบัติเหตุและปรากฏว่าผู้ขับขี่ในขณะเกิดเหตุไม่ใช่ผู้ขับขี่ที่ระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยบริษัทประกันภัยจะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกรวมถึงความเสียหายต่อรถยนต์คันเอาประกันภัยแต่ผู้เอาประกันภัยจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายส่วนแรกเองตามที่กำหนดไว้ในความคุ้มครองปัจจุบันสำนักงานคปภ.ได้ออกคำสั่งในทะเบียนกำหนดใช้เป็นผลิตภัณฑ์ประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าฉบับมาตรฐานเรียบร้อยแล้วซึ่งเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 และระหว่างนี้สำนักงานคปภ.จะมีการประมวลผลและประเมินมาตรการที่กำหนดใช้ภายใต้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยนี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการระบุชื่อผู้ขับขี่และการกำหนดปัจจัยพฤติกรรมผู้ขับขี่ในการคำนวณอัตราเบี้ยประกันภัยเพื่อให้เกิดผลจริงในทางปฏิบัติที่จะสามารถช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้จริงและจะมีการนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยสำหรับรถยนต์สันดาปด้วยค่ะสำหรับหัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่อง Insurance Regulatory Sandbox นะคะ Insurance Regulatory Sandbox คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรค่ะ Insurance Regulatory Sandbox หรือ IRS ค่ะเป็นโครงการทดสอบนวัตกรรมโดยมีการให้บริการแก่ผู้บริโภคจริงภายใต้สภาพแวดล้อมและการให้บริการที่จำกัดซึ่งมีกรอบหลักเกณฑ์การกำกับดูแลที่พิจารณากำหนดหรือแก้ไขปรับปรุงให้ยืดหยุ่นตามความจำเป็นซึ่งเป็นการยกระดับการกำกับและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมหรือ Ecosystem ที่เหมาะสมต่อการดำเนินธุรกิจประกันภัยในยุคดิจิทัลเพื่อให้บริษัทประกันภัยและประชาชนสามารถใช้ประโยชน์และเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยยังคงรักษาระดับความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้ความเป็นมาของ Insurance Regulatory Sandbox ของประเทศไทยและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องความเป็นมาของโครงการ Insurance Regulatory Sandbox ในประเทศไทยสำนักงานคปภ.มีความประสงค์ที่จะผลักดันให้เกิด Insurance Regulatory Sandbox เพื่อให้ภาคธุรกิจประกันภัยสามารถทดสอบนวัตกรรมโดยการให้บริการแก่ผู้บริโภคจริงภายในสภาพแวดล้อมและการให้บริการที่จำกัดภายใต้กรอบหลักเกณฑ์การกำกับดูแลที่มีการปรับปรุงให้ยืดหยุ่นตามความจำเป็นอีกทั้งเป็นการยกระดับการกำกับและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมหรือ Ecosystem ที่เหมาะสมต่อการดำเนินธุรกิจประกันภัยในยุคดิจิทัลเพื่อให้บริษัทประกันภัยและประชาชนสามารถใช้ประโยชน์และเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยยังคงรักษาระดับความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Insurance Regulatory Sandbox สำนักงานคปภ.ได้มีการออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการสำหรับธุรกิจประกันภัยหรือ Insurance Regulatory Sandbox ไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2560
และมีการปรับปรุงประกาศในวันที่ 27 ธันวาคม 2562 เพื่อยืดหยุ่นให้ InsurTech สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยไม่ต้องสมัครร่วมกับบริษัทประกันภัยหรือนายหน้าประกันภัยได้ และล่าสุดได้มีการยกระดับเป็นประกาศคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่องแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการสำหรับธุรกิจประกันภัยหรือ Insurance Regulatory Sandbox พ.ศ. 2564 ประกาศณวันที่ 25 มีนาคม 2564 เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการดำเนินการ ทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งระดับการจัดการความเสี่ยงและการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเหมาะสมและพอเหมาะ และได้มีการออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการสำหรับธุรกิจประกันภัย พ.ศ. 2564 เพิ่มเติมเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ข้อเสนอแนะและข้อพึงระวังในการเสนอโครงการ Insurance Regulatory Sandbox บริษัทที่สนใจเข้าทดสอบในโครงการ Insurance Regulatory Sandbox ควรศึกษาประกาศที่เกี่ยวข้องกับโครงการให้ถี่ถ้วน ซึ่งในประกาศจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ ลักษณะของโครงการที่สามารถเข้าทดสอบ ระยะเวลาการทดสอบ มาตรการต่างๆ และการปฏิบัติตามกฎหมายในระหว่างการทดสอบ ขั้นตอนการสมัครและกรอบระยะเวลาการพิจารณา การออกจากโครงการ และการจัดส่งรายงาน ซึ่งรายละเอียดตามประกาศจะช่วยให้ผู้สมัครเข้าร่วมทดสอบ สามารถเตรียมรายละเอียดใบสมัคร และนำเสนอต่อคณะกรรมการได้อย่างครบถ้วน ครอบคลุมประเด็นที่คณะกรรมการจะตั้งข้อสังเกตในขั้นตอนการนำเสนอโครงการ ทั้งนี้มีข้อพึงระวังสำหรับบริษัทประกันภัยในการเสนอโครงการเข้าร่วมทดสอบ อาทิ การกำหนดกรอบขอบเขตการทดสอบที่ชัดเจนเพื่อให้สามารถระบุผลลัพธ์ที่คาดหวังหรือวัตถุประสงค์ของโครงการได้ชัดเจน รวมไปถึงการจัดให้มีการศึกษาที่แสดงความเป็นไปได้ของนวัตกรรมที่จะนำมาทดสอบก่อนสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับโครงการ Product Innovation and Tailor-made Sandbox ก็เป็นโครงการทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ธุรกิจประกันภัยสามารถออกแบบและสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆที่แตกต่างในเรื่องของความคุ้มครองการเสนอขายการให้บริการและการกำหนดปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันภัยเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงภัยของผู้เอาประกันภัยยืดหยุ่นตามสภาพเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้นอันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยให้สามารถทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยภายใต้สภาวะแวดล้อมหรือการให้บริการที่จำกัดและอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.เพื่อที่จะป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในวงกว้างมีการเก็บข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการรับประกันภัยการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนและข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ประกันภัยรวมถึงอัตราเบี้ยประกันภัยให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงภัยที่แท้จริงต่อไปค่ะสำหรับความเป็นมาของ Product Innovation and Tailor-made Sandbox ของประเทศไทยนะคะปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจและสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจึงเป็นโอกาสและความท้าทายของธุรกิจประกันภัยที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆเพื่อให้ธุรกิจประกันภัยก้าวสู่อนาคตได้ทันกับสถานการณ์สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกระดับตอบสนองความต้องการของประชาชนที่หลากหลายตลอดจนพัฒนาการให้บริการลูกค้าที่ดียิ่งขึ้นแม้ว่าจะมีการดำเนินโครงการ Insurance Regulatory Sandbox อยู่แล้วแต่การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆนั้นอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเสมอไปสำนักงานคปภ.ได้เล็งเห็นถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนเพื่อเป็นการกำกับดูแลให้ครอบคลุมทุกมิติจึงได้ออกแบบโครงการทดสอบ Product Innovation and Tailor-made Sandbox เพื่อเปิดโอกาสให้บริษัทประกันภัยสามารถเข้าร่วมทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ธุรกิจประกันภัยสามารถออกแบบ
และสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆที่แตกต่างในเรื่องของความคุ้มครองการเสนอขายการให้บริการและการกำหนดปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันภัยเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงของผู้เอาประกันภัยยืดหยุ่นตามสภาพเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้นอันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนสำหรับกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Product Innovation and Tailor-made Sandbox ของประเทศไทยนะคะได้มีการออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายไปเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 โดยบริษัทประกันภัยค่ะที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถศึกษาหลักเกณฑ์วิธีการและแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายก่อนยื่นใบสมัครเข้าร่วมโครงการโดยให้บริษัทประกันภัยสามารถทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยภายใต้สภาวะแวดล้อมหรือการให้บริการที่จำกัดและอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในวงกว้างมีการเก็บข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการรับประกันภัยการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนเรื่องร้องเรียนและข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ประกันภัยรวมถึงอัตราเบี้ยประกันภัยให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงภัยที่แท้จริงต่อไปจะเป็นตัวอย่างของโครงการ Product Regulatory Sandbox และที่ประสบความสำเร็จและ Product Innovation and Tailor-made Sandbox ที่อยู่ระหว่างการทดสอบนะคะตัวอย่างโครงการ Insurance Regulatory Sandbox ที่ประสบความสำเร็จและโครงการ Product Innovation and Tailor-made Sandbox ที่อยู่ระหว่างการทดสอบที่น่าสนใจ Insurance Regulatory Sandbox ข้อมูลตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปี 2567 จำนวนโครงการที่ขอเข้าทดสอบมีบริษัทผู้มาขอนำเสนอโครงการทั้งสิ้นจำนวน 38 โครงการจำนวนโครงการที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 18 โครงการจำแนกเป็นอยู่ระหว่างการทดสอบ 2 โครงการมีผลการทดสอบประสบความสำเร็จ 6 โครงการมีผลการทดสอบไม่ประสบความสำเร็จ 10 โครงการโครงการ Product Innovation and Tailor-made Sandbox ข้อมูลตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปี 2567 มีจำนวนโครงการที่ขอเข้าทดสอบรวมจำนวน 8 โครงการจำนวนโครงการที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 6 โครงการจำแนกเป็นอยู่ระหว่างการทดสอบ 3 โครงการผลการทดสอบประสบความสำเร็จ 1 โครงการผลการทดสอบไม่ประสบความสำเร็จ 2 โครงการกระบวนการสมัครเข้าร่วมโครงการผู้มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการสามารถตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นผ่านเว็บไซต์ cit.oic.or.th ก่อนได้บริษัทที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารหลักฐานตามที่แนบท้ายการเข้าร่วมโครงการนี้ต่อสำนักงานคปภ.สำนักงานคปภ.จะพิจารณาลักษณะของโครงการดังกล่าวว่าเข้าข่ายเป็นการทดสอบในโครงการ Insurance Regulatory Sandbox หรือโครงการ Product Innovation and Tailor-made Sandbox ซึ่งการทดสอบในโครงการ IRS นั้นจำเป็นจะต้องมีการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะเข้าทดสอบด้วย ส่วนในการทดสอบ Tailor-made Sandbox นั้นจะเป็นการทดสอบผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายหรือเรียกว่า Tailor-made เป็นผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ยังไม่มีข้อมูลสถิติหรือมีข้อมูลสถิติไม่เพียงพอที่จะนำมาใช้ในการกำหนดแบบข้อความหรืออัตราเบี้ยประกันภัยซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีในการเข้าร่วมทดสอบการต่อยอดสู่โครงการ Smart Sandbox หลังจากที่สำนักงานคปภ.ได้ดำเนินโครงการ Insurance Regulatory Sandbox และ Product Innovation and Tailor-made Sandbox แล้วมาเป็นระยะเวลาหนึ่งพบว่ามีบริษัทที่เข้าร่วมโครงการทดสอบดังกล่าวมีผลการทดสอบประสบความสำเร็จและนำผลิตภัณฑ์ประกันภัยออกจำหน่ายสู่ตลาดโดยทั่วไปจำนวนหนึ่งสำนักงานคปภ.จึงมีแนวคิดที่จะติดตามผลการดำเนินการในตลาดทั่วไปของนวัตกรรมดังกล่าวเหล่านั้นเพื่อนำผลการติดตามมาประกอบการพิจารณาปรับปรุงกระบวนการวัดความสำเร็จของโครงการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อให้โครงการ Sandbox ทั้ง Insurance Regulatory Sandbox และ Tailor-made Sandbox สามารถดึงดูดให้ภาคธุรกิจ
สมัครเข้าร่วมโครงการนวัตกรรมการทดสอบเพิ่มมากขึ้น และให้รูปแบบการทดสอบกรอบวิธีการประเมินโครงการมีความชัดเจน สามารถสะท้อนลักษณะหรือปัจจัยที่เป็นข้อกังวลของแต่ละโครงการ รวมถึงกฎระเบียบที่จำเป็นที่ต้องให้หน่วยงานกำกับพิจารณาปรับปรุงต่อไป ซึ่งโครงการ Smart Sandbox นี้มีการดำเนินการในปี พ.ศ. 2566 โดยมีการพัฒนาร่วมกับ CIT เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับบริษัทที่สนใจเข้าร่วมโครงการมากยิ่งขึ้น โดยมีการดำเนินการจัดทำคู่มือหรือแนวปฏิบัติการสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยใส่คู่มือการสมัครเข้าร่วมโครงการไว้ในหน้าเว็บไซต์สำหรับกรอกใบสมัครเข้าร่วมโครงการ เพื่อความชัดเจนในแนวปฏิบัติ และสำหรับโครงการที่ได้รับการผ่อนผันข้อกฎหมาย กฎระเบียบ หรือแนวปฏิบัติ ในระหว่างการทดสอบ แต่ไม่มีข้อกฎหมายรองรับเพื่อสิ้นสุดการทดสอบ จะจัดให้มีหมวดที่เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ในการประเมินความสำเร็จของโครงการไว้นั้น ในคู่มือหรือแนวปฏิบัติ การสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยกำหนดให้บริษัทที่เข้าทดสอบนำส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาปรับปรุงกฎระเบียบ ก่อนระยะเวลาสิ้นสุดโครงการ เพื่อเตรียมดำเนินการปรับปรุงกฎหมาย กฎระเบียบ หรือแนวปฏิบัติ เพื่อรองรับการสิ้นสุดการทดสอบต่อไป